งแง่เจ้าช่วยเจ้าความสู ถึ ง งเป็นแม่ห้าวไอ้อาสิเอาเรื่องอดีตเคยบอกเคยเล่าลูกที่รับเอาแก่ที่เจ้าเคยนี่สายส้นยูไซนี่เขายูไซนี่จังหน่อยอันละFC คอยถามเนี่ยว่ายูไซนี่บ่ฮู้สำเร็จนี่ฮะบอกเขาได้ไหมว่ายูไซนี่ แหละเวอร์เทสเซนเตอร์คันเอิ้นยันเขาได้กันเป็นแบตเตอรี่พาแบตเตอรี่พาเพราะว่ายูรูปมันเป็นเทอร์โนเด้ที่ข้างดังหนาเลี้ยงเข้ามื้อหนึ่งก็พอละแม่เล่ามากินเอง สายสดต้องอธิบายให้ได้ไหมเพราะจังหน่อยเขาถามว่ามันยูไซนี่เอามึงอธิบายเขาบ้างไง หู้เท่าที่หู้เด้อเอามันบอลได้มันใกล้แบบ โอเคเอาตามที่หูเอาอธิบายก่อนอธิบายนี่เป็นบอลเก่าของบอลเท้าสิบแปดนี่มันWorld Trade Center ที่มันถล่มฮันแล้วเขาสร้างตึกใหม่ขึ้นมาเขาเอิ้น One World Tower One World Tower และงานนี้เขาเอิ้นแบตเตอรี่พาร์คอยู่มาจนเฒ่ายังบ่ฮู้เลย ว้าวจุดนี้อันนี้ก็บอกคอยได้มาผ่านไหนทำบ่มีมูมาก็บ่ได้มาใกล้ที่ฮอดละ ไก่ทอดเลยเพิ่นว่าไก่ทอดเพราะวันยังมาจากบอลนาที่เขาข้ามไปหา Statue of Liberty เห็นได้เลยมันอยู่ย่านเดียวกันยังขึ้นมาได้หมดจริงมันมีเรือข้ามฟากอีกข้ามไปนิวเจอร์ซีย์ก็ได้ทางเรืออยู่ฝั่งนี้ก็มีซิลของตึก
ตึกแล้วฮอตตึกแล้วความสูงของมันนี่แมนนะดาวเท่านิวยอร์กฮอดแล้ววันนี้